เรื่องต่อไปเรื่องจระเข้ขี้แย่แค่น้อยเป็นลูกจระเข้อาศัยอยู่ในบึงกลางป่าใหญ่แค่น้อยเป็นจระเข้ขี้แย่เวลาหิวก็ร้องไห้เจออะไรนิดเป็นอะไรหน่อยก็ร้องไห้ทุกทีเวลาร้องไห้ทีไรแผดเสียงร้องดังลั่นป่าแถมยังร้องไห้นานนานอีกด้วยบ่ายวันหนึ่งแค่น้อยลงไปดำน้ำเล่นแต่แค่น้อยดำน้ำเพลินไปหน่อยก็เลยตกแค่น้อยเผลอชนก้อนหินอย่างแรงเจ็บจังเลยอ่ะแค่น้อยเริ่มร้องไห้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดทนไม่ไหวแล้วเจ็บที่สุดในโลกเลยแค่น้อยอ้าปากกว้างและแผดเสียงร้องไห้ร้องไห้เสียงดังลั่นป่าร้องไห้ตั้งนานก็ไม่ยอมหยุดแค่น้อยร้องไห้จนเริ่มรู้สึกเจ็บคอเสียงก็แหบแห้งลงเรื่อยๆแค่น้อยตกใจมากรีบวิ่งไปหาเพื่อนๆแย่แล้วแย่แล้วเพื่อนๆช่วยฉันทีฉันน่ะเจ็บคอจังเลยเสียงก็แหบอ่ะทำยังไงดีล่ะกระต่ายน้อยแนะนำว่าลองกินน้ำมะนาวดูสิอาจจะช่วยได้นะกระต่ายน้อยบีบน้ำมะนาวใส่ปากแค่น้อยอื้อเปรี้ยวจี๊ดเลยอ่ะแค่น้อยหลับตาปีพยายามกลืนน้ำมะนาวลงคอแต่ว่าเสียงของแค่น้อยก็ยังแหบอยู่เหมือนเดิมหมีน้อยแนะนำว่าลองกินน้ำผึ้งดูสิอาจจะช่วยได้นะแค่น้อยตักน้ำผึ้งใส่ปากอุ๊ยหวานเจี๊ยบเลยอ่ะแค่น้อยกินน้ำผึ้งอย่างอร่อยแต่ว่าเสียงของแค่น้อยก็ยังแหบแห้งเหมือนเดิมฮิปโปน้อยแนะนำว่าลองกินน้ำเยอะๆสิอาจจะช่วยได้นะแค่น้อยอ้าปากกว้างกลืนน้ำลงท้องน้ำเย็นจังเลยแค่น้อยกินน้ำซะจนพุงกางแต่ว่าเสียงของแค่น้อยก็ยังแหบแห้งเหมือนเดิมแค่น้อยเศร้าใจไม่ว่าจะทำยังไงเสียงก็ยังไม่หายแหบเลยนกน้อยบอกว่าก็เป็นเพราะว่าแค่น้อยน่ะร้องไห้บ่อยแล้วก็ร้องไห้ดังมากเกินไปนะสิก็เลยเจ็บคอแล้วก็เลยเสียงแหบอย่างเงี้ยนกน้อยเลยแนะนำว่าแค่น้อยลองหยุดร้องไห้เสียงดังแล้วก็พักผ่อนเยอะๆอาจจะช่วยได้นะแล้วถ้าอยากร้องไห้เมื่อไหร่ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นร้องเพลงแทนดีกว่าแค่น้อยหยุดร้องไห้ตั้งหลายวันคอก็เลยหายเจ็บเสียงก็ไม่แหบแล้วด้วยชัยโยชัยโยชัยโยตอนเนี้ยแค่น้อยเลิกขี้แยแล้วล่ะนะเวลาที่แค่น้อยอยากร้องไห้ก็เปลี่ยนมาเป็นร้องเพลงแทนหูยมีความสุขจังเลยโอ้โหเรื่องนี้แปลกดี